U.S. Marines 1st Battalion 5th Marine Regiment 1st Marine Division นาวิกโยธินสหรัฐกองพันที่1กรมนาวิกโยธินที่5กองพลนาวิกโยธินที่1เข้าร่วมในการฝึกประเมินความพร้อมรบของนาวิกโยธิน Marine Corps Combat Readiness Evaluation ในค่ายนาวิกโยธิน Pendleton Marine Corps Base Camp Pendleton แคลิฟอร์เนีย18 กันยายน 2019 กองพันที่1และกองพันที่2จากกรมนาวิกโยธินที่5ตลอดจนกองบังคับการกรมดำเนินการฝึกรบขนาดกรมทหารเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการรบและความพร้อมของกรมทหารดำเนินการเตรียมความพร้อมในระดับหน่วยตามความเชี่ยวชาญเฉพาะกิจที่ได้รับจนถึงการบูรณาการกำลังขนาดใหญ่เข้าด้วยกันเพื่อฝึกการปฏิบัติการภายใต้สถานการณ์ตามแผนการฝึกภาคสนามเป็นการเตรียมความพร้อมของกำลังรบในการปฏิบัติการและเป็นการทดสอบแผนปฏิบัติรวมไปถึงระบบการควบคุมบังคับบัญชาระบบการสื่อสารการส่งกลับสายแพทย์และระบบการส่งกำลังบำรุงในภาพรวมการฝึกรบเกิดขึ้นในช่วง10 วันเป็นข้อพิสูจน์แนวคิดสำหรับอนาคตในการประเมินความพร้อมรบของนาวิกโยธินระดับกรมทหารโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถของกำลังพลส่วนต่างๆทางยุทธวิธีในสงครามตามแบบและเพื่อเป็นการทดสอบความพร้อมรบของหน่วยระดับกรมกองพันหน่วยขึ้นตรงกองพลนาวิกโยธินการเดินทัพทางยุทธวิธี20 ไมล์สู่การประลองการต่อสู้ที่ท้าทายการฝึกเดินทางไกลมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาขีดความสามารถในการเคลื่อนย้ายโดยการเดินทางด้วยเท้าทางยุทธวิธีได้อย่างมีประสิทธิภาพกรมนาวิกโยธินที่5เพิ่งเสร็จสิ้นการประเมินการรบที่ใหญ่ที่สุดของหน่วยตั้งแต่กองกำลังเปลี่ยนมาตรฐานในการทดสอบรวมถึงเพิ่มระยะทางอีกกว่า7 ไมล์ในการเดินทางไกลกองพันที่1และกองพันที่2กรมนาวิกโยธินที่5กองพลนาวิกโยธินที่1เดินทางไกลขึ้นเขาเป็นระยะทาง20 ไมล์ด้วยน้ำหนักบรรจุ70 ปอนด์ภายในเวลาไม่ถึง8 ชั่วโมงก่อนเริ่มภารกิจทางยุทธวิธีที่แคมป์เพนเดลตันรัฐแคลิฟอร์เนียการฝึก10 วันที่เกิดขึ้นในปลายเดือนกันยายน 2019เป็นจุดหมายล่าสุดในการฝึกของนาวิกโยธินในการจัดกำลังก่อตั้งรูปขบวนขนาดใหญ่เคลื่อนตัวที่ระยะไกลในสถานการณ์ทางยุทธวิธีส่วนสนับสนุนส่วนระวังป้องกันและส่วนโจมตีมีหน้าที่ต่อสู้กับข้าศึกณบริเวณที่หมายด้วยการยิงและดำเนินกลยุทธ์หน่วยงานทั้งสองคาดว่าจะสามารถดำเนินกลยุทธ์ระดับกำลังรบนาวิกโยธินพ้นทะเล Marine Expedition Force ในพื้นที่ที่ใกล้เคียงกับฝ่ายตรงข้ามซึ่งรวมถึงรัสเซียสำหรับสมรภูมิยุโรปบนชายฝั่งตะวันออกและจีนสำหรับสมรภูมิแปซิฟิกบนชายฝั่งตะวันตกการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความขัดแย้งที่มีขอบข่ายเล็กลงในช่วงทศวรรษ 1990 และความขัดแย้งในการต่อต้านการก่อความไม่สงบและการต่อต้านการก่อการร้ายที่ยาวนานหลายทศวรรษของอิรักและอัฟกานิสถานได้เห็นการหมุนเวียนของหน่วยนาวิกโยธินเป็นส่วนใหญ่หรือกระทั่งเล็กกว่านั้นด้วยกองกำลังเฉพาะกิจภาคพื้นอากาศทางทะเลสำหรับวัตถุประสงค์พิเศษที่ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติภารกิจที่มีขอบเขตจำกัดด้วยมาตรฐานใหม่ยังเพิ่มการฝึกยุทธวิธีโดยเน้นว่าการเดินทัพจะไม่เป็นเพียงภารกิจเดียวและการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้ส่งผลเพียงแค่น้ำหนักของสัมภาระเท่านั้นนาวิกโยธินที่สังกัดทหารราบจะต้องปฏิบัติงานตามมาตรฐานซึ่งรวมไปถึงหน่วยการต่อสู้ภาคพื้นดินก็จะต้องทำการเดินทัพตามกำหนดเวลาเช่นกัน
แต่ก็ไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะกองพันวิศวกรการรบกองพันลาดตระเวนหุ้มเกราะเบากองพันรถถังกองร้อยประสานงานการยิงปืนทางอากาศและทางเรือกองทหารปืนใหญ่กองพันจู่โจมสะเทินน้ำสะเทินบกและกองพันป้องกันภัยทางอากาศในระดับความสูงต่ำพวกเขาจะต้องเคลื่อนที่15กิโลเมตรด้วยสัมภาระ55ปอนด์ภายในเวลาไม่ถึง4ชั่วโมงปืนใหญ่รถถังยานพาหนะจู่โจมและวิศวกรมีข้อกำหนดในการขึ้นเขา15กิโลเมตรเป็นเวลา4ชั่วโมงน้ำหนักบรรทุกสัมภาระ55ปอนด์สำหรับการสู้รบ70ปอนด์สำหรับการจู่โจม90ปอนด์สำหรับการบรรทุกในการเดินทัพและ150ปอนด์สำหรับน้ำหนักบรรทุกเพื่อดำรงสถานะในการรบนาวิกโยธินที่มีส่วนร่วมในดำเนินการ20ไมล์หรือ32กิโลเมตรเดินขบวนพร้อมโดยอุปกรณ์ที่จำเป็นในภารกิจของพวกเขาและจากนั้นเปลี่ยนสู่สภาพแวดล้อมการต่อสู้จำลองโดยทันทีกับกองกำลังศัตรูที่อยู่ในระยะใกล้การฝึกประเมินความพร้อมรบของนาวิกโยธินไม่ได้เป็นเพียงการเดินทางไกลขึ้นเขาแต่ยังทดสอบความสามารถของหน่วยในการทำงานหลักให้สำเร็จในสภาพแวดล้อมทางยุทธวิธีซึ่งอาจครอบคลุมตั้งแต่การโจมตีสะเทินน้ำสะเทินบกการยิงสนับสนุนไปจนถึงการป้องกันการโจมตีด้วยนิวเคลียร์ชีวภาพและเคมีหน่วยต่างๆจะต้องผ่านการฝึกประเมินความพร้อมรบทุก2ปีหรือ1ครั้งในระหว่างวงรอบออกไปประจำการเพื่อปฏิบัติภารกิจยังพื้นที่ฐานทัพต่างๆของสหรัฐอเมริกา U.S. Marine Corps ถ่ายภาพโดย Corporal Austin Herbert